ายใต้ใบหน้าอันสงบเยือกเย็นซ่อนไว้ซึ่งแผนการอันแยบยลรอยยิ้มที่ดูเหมือนไร้ความหมายกลับกุมชะตากรรมของทัพนับแสนมิจำเป็นต้องออกแรงกายเพียงใช้สติปัญญาสั่งการมิจำเป็นต้องเงื้อดาบเพียงวาจาอาจโค่นล้มศัตรูความอดทนดุจขุนเขานิ่งรอคอยจังหวะที่เหมาะสมความเฉลียวฉลาดดุจสายลมแทรกซึมทุกช่องว่างแห่งโอกาสเมื่อถึงเวลาลงมือจะรวดเร็วดังสายฟ้าผ่าศัตรูมิอาจทันตั้งตัวใต้ล่าย่อมสยบแก่ผู้มีสติปัญญาเหนือกว่า